สำหรับน้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบการพับกระดาษและเล่นของเล่นเป็นชีวิตจิตใจนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็พอดมนะครับยังมี Facebook KIDcanCRAFT นะครับเอาไว้จับรางวัลและแจกของรางวัลกันทุกต้นเดือนอย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ